สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขบวนเรือลากจูงนะคะสี่หัวเรือลากค่ะสี่หัวเรือลากนำทีมโดย STR นะคะเลี้ยวเลยนะคะอยู่กลางแยกน้ำบนสี่หัวเรือนะคะลำที่สี่โผล่มาแล้วค่ะเลี้ยวสไลด์มาแบบสวยๆเลยค่ะโอ้น้ำกระจายนะคะลำที่สี่ฝั่งนู้นงามงดงามกลางแยกน้ำบนนะคะบริษัท STR ลากจูงนะคะขบวนเรือมาสีเรือโป๊ะค่ะยาวๆกันเลยแล้วก็เป็นเรือใหญ่นะคะท่านผู้ชมบรรทุกสินค้ามาคุมเต็นท์ผ้าใบมาอย่างดีนะคะส่งท้ายก็ไม่เบานะคะรถออกจากแยกน้ำบนแล้วนะคะท่านผู้ชมเบื้องหน้าก็เป็นโค้งหักศอกนะคะเดี๋ยวเราไปดูโค้งหักศอกด้านหน้านะคะลันสนั่นไปนะคะขอขอบคุณพี่ๆน้องๆนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขบวนเรือลากจูงในแม่น้ำเจ้าพระยาประจบกับแม่น้ำป่าสักนะคะจะเจอกันคลิปหน้านะคะถูกใจกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ตุ้มหน่อยนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ